คู่รักฟังทางนี้ นางนาคราชินีจะปกป้องความรักให้ทั้งคู่รักกันไปนานๆไม่มีใครทำลายได้เลย คู่รักที่มีปัญหาการทะเลาะจะลดลงความเข้าใจจะกลับมาทั้งสองจะรักกันมากขึ้นผ่านพ้นไปได้แน่นอน คู่รักที่มั่นคงความรักจะยิ่งลึกซึ้งก้าวต่อไปด้วยกันแต่งงานสร้างครอบครัวพร้อมแล้วปกป้องความรักพิมพ์รักนิรันดร์แล้วแท็กคนรักพรุ่งนี้ใส่เสื้อสีเขียวมรกตความรักแน่นแฟนทันที